ไอทีจะบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มี power bank สำหรับแบตเตอรี่รุ่นใหญ่นะครับแบตเตอรี่21700นะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่า18650นะตัวนี้ผมตั้งใจจะเอามาทำเป็น power bank ชั่วคราวนะครับแล้วก็เสียบกับกล้องขนาดเล็กก็เลยหาตัว power bank ที่จะมาใช้กับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ผมอยากรู้จักแล้วก็อยากทดสอบผมอยากเอามาใช้กับเครื่องชาร์จที่ผมมีนะครับที่เป็น Extra สำหรับแบตก้อนใหญ่นะครับผมก็เลยไปค้นหาแบตเตอรี่ที่น่าสนใจรุ่นนี้ก็คือยี่ห้อ EVE 21700นะครับตามนี้นะเป็นแบตเตอรี่ขั้วแบนนะครับสามารถสั่งซื้อได้ก้อนละ100 กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอามาใช้งานแบบนี้แต่ละก้อนความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับหรือ5แอมป์นะสามารถที่จะเอามาใช้งานกับไฟฉายได้ผมทดสอบกับไฟฉายแล้วใช้งานได้ดีนะครับเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ซึ่ง power bank ตัวนี้สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่18650มาใช้ได้นะลองเทียบกันนะครับแบตเตอรี่18650สีม่วงแล้วก็21700มาตรฐานทางขวานะครับขนาดต่างกันนะตามนี้ถ้าเกิดคุณมี18650อยู่แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับสำหรับ power bank ตัวนี้เป็น power bank ชาร์จเร็ว quick charge 3.0 ผมทดสอบแล้วตามสเปคนะครับค่อนข้างดีนะตัวนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่มีขั้วก็ได้แต่ต้องเป็นแบตเตอรี่ไซส์มาตรฐานนะครับตัวนี้ขั้วแบนก็จะรู้สึกว่าหลวมๆหน่อยมีพื้นที่ได้อีกใส่ขั้วบวกมาทางด้านล่างนะครับเขาจะมีอยู่แล้วด้านหลังนะเวลาใส่ให้คุณสังเกตดูคลิปนี้เอา power bank มาแนะนำนะครับตัวนี้ power bank ก็อยู่ที่ประมาณ200 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดคุณต้องการแบตเตอรี่แบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วถ้ามีแบตเตอรี่แบบนี้อยู่ต้องการ power bank ก็สามารถสั่งซื้อตัวนี้มาใช้งานได้ยิ่งถ้าเกิดคุณมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่แบบนี้เยอะๆเนี่ยคุณสามารถพกพา power bank และแบตเตอรี่เยอะๆไปด้วยได้สำหรับใช้งานได้สบายนะครับสำหรับตัว power bank ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับกดดูเปอร์เซ็นต์แบตตอนนี้แบตเต็มอยู่นะครับเขาจะมี25 50 75 100หลังจากที่คุณใส่แบตเตอรี่ไปแล้วถูกขั้วแล้วขั้วแบตเตอรี่จะหันไปทางเดียวกันนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นการขนานแบตนะก็ละ 5,000 ตอนนี้ประจุรวมอยู่ที่ 10,000 นะครับผมทดสอบแล้วสามารถชาร์จให้กับ Redmi แบตประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์ได้ประมาณเกือบ2รอบนะครับแต่ก็ไม่ได้เต็ม2นะเพราะว่ามันจะมีลอสอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบเสร็จแล้วปิดนะครับด้านล่างจะมีเขียนข้อมูลเอาไว้ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับที่ใส่ได้สูงสุดเขาประจุเหมาะกับ 10,000 เนื่องจากว่าเขาคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์การใช้งานมาตัวเลขก็จะเหมาะกับ 10,000 ประมาณนี้เพื่อโชว์ประจุที่ถูกต้องนะครับข้อมูลในสเปคก็ตามนี้นะครับ Input Output ก็คือ Power Delivery 3.0 นะครับ Quick Charge 4.0 PD 3.0 ก็ Support หลายๆกรณีนะครับด้านบนจะมีพอร์ตที่เป็น USB-A อยู่เป็นชาร์จเร็วแล้วก็มี USB-C นะครับมีไฟฉายการเปิดไฟฉายก็คือกดค้างไฟจะติดถือว่าสว่างนะสว่างมากแล้วก็อยู่ได้นานด้วยถ้าเกิดใครคิดว่าจะเอามาทำเป็นไฟฉายผมรู้สึกว่าชอบสว่างดีนะครับนี่เปิดไฟอยู่ยังสว่างได้ขนาดนี้ผมก็คิดว่าโอเคมากๆเลยชอบครับพกไปไหนมาไหนมันสะดวกดีนะครับถ้าเกิดจะปิดก็กดค้างอีกโอเคถ้าเกิดกดครั้งเดียวจะเป็นการเช็คเปอร์เซ็นต์แบตนะครับลองทดสอบ Quick Charge 3.0 ด้วย USB-C นะผมมีตัววัด USB-C ตัวนี้อยู่นะครับก็จะทดสอบแบบนี้เลยแล้วก็ลองทดสอบชาร์จ Redmi Note 7 นะครับผมมีอยู่หลายตัวก็ทดสอบ Redmi ก่อนเลยโอเคเขาเริ่มทำงานแล้วนะครับรอเขาทำงานสักครู่สังเกตดูการทำงานก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วฝั่งนี้เป็น2ขีดนะครับยืนยันว่า Quick Charge 3.0 ได้ลองอ่านประจุครับกระแสด้วยความเร็วประมาณ9 วัตต์นะครับเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะสังเกตสีแดงนะครับตอนนี้จ่ายกระแสอยู่ที่ 1.42 แอมป์อยู่ที่ประมาณ12 วัตต์ครับถือว่าค่อนข้างเร็วสำหรับการจ่ายจากแบตเตอรี่นะครับกรณีที่ power bank ไฟหมดนะครับคุณก็สามารถที่จะชาร์จผ่าน USB-C ตรงนี้ได้นะครับทั้ง in และ out เสียบอะแดปเตอร์มือถือทั่วไปได้เลยนะครับสามารถใช้หัวชาร์จมือถือทั่วไปที่เป็น5 โวลต์ 2 แอมป์หรือจะใช้หัวชาร์จเร็วที่เป็นหัวชาร์จ Quick Charge 3.0 ขึ้นไปก็ได้นะครับเขาก็จะทำงานแบบนี้สังเกตดูก็จะมีไฟกระพริบ
กระพริบที่25 50 75 100ตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้เต็มอยู่ก็จะกระพริบ100ประมาณนี้นะครับลองทดสอบชาร์จแบตเตอรี่ให้แท็บเล็ตรุ่นเก่านะครับแบตอยู่ที่ 5% ครับโอเคชาร์จแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นชาร์จช้าปกติเรามาอ่านค่าดูว่าเขาสามารถจ่ายประจุได้เร็วแค่ไหนนะครับลองดูที่ตัวเลขสีแดง 10.6 วัตต์นะครับ 2.1 แอมป์นะ5โวลต์จ่ายไฟที่5โวลต์2แอมป์ก็คือ10วัตต์ถือว่าเร็วแล้วนะสำหรับแท็บเล็ตรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับลองทดสอบชาร์จ Xiaomi Poco นะครับตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 55% นะครับโอเคเริ่มจ่ายไฟแล้วครับตอนนี้อยู่ที่14 วัตต์ครับ15 วัตต์นะครับกำลังดึงไฟโดยประมาณอยู่ที่15 วัตต์นะครับถือว่าโอเคและค่อนข้างเร็วกับการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะครับลองชาร์จ Redmi Note 12 ครับโอเคมาก็ชาร์จด่วนเลยเริ่มต้นก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็2ขีดนะครับตามนี้นะรองรับการชาร์จเร็วแน่นอนนะครับสำหรับการจ่ายไฟก็โอ้โหขึ้นไปที่18 วัตต์นะครับเหมือนกับว่าเขารองรับเข้ากันได้พอดีกับ Redmi Note 12 นะครับ18 วัตต์โอเคมากๆลองทดสอบชาร์จหูฟัง USB-C ครับโอเคอยู่ที่ประมาณ 0.2 แอมป์ก็ถือว่าปกติครับโดยเฉลี่ยหูฟังจะดึงประมาณ 0.2 แอมป์นะครับตัวนี้ก็ 0.18 แอมป์ถือว่าโอเคครับชาร์จหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคไฟสีส้มกระพริบดึงไฟ 0.21 แอมป์ครับถือว่าโอเคชาร์จช้าได้ครับลองชาร์จ iPad Gen 10 นะครับตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 59% นะครับดูว่าชาร์จ iPad USB-C จะเป็นยังไงบ้างโอเคเสียงไฟเข้าแล้วนะครับตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ประมาณ16 วัตต์ครับถือว่าไม่เร็วครับถ้าเกิดว่าเต็มแม็กจริงๆเนี่ยเขาสามารถดึงไฟจากหัวชาร์จแรงได้ประมาณ 23-24 วัตต์นะแต่ power bank ก็จ่ายได้19 วัตต์ครับไม่ได้ขี้เหร่นะโอเคมากๆเลยนะครับถือว่าผ่านสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ความจุของ power bank รวมก็คือประมาณ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับเขาก็สามารถจ่ายได้เรื่อยๆตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 100% อยู่นะครับจ่ายแรงขนาดนี้ก็จ่ายยาวๆไปถือว่าโอเคนะครับเอามาแนะนำสำหรับท่านใดที่มีแบตเตอรี่ 21700 อยู่ก็ซื้อ power bank แบบนี้มาใช้งานได้เป็นไฟฉายในตัวสามารถชาร์จได้ทุกอุปกรณ์นะครับชาร์จเร็วหรือชาร์จช้าก็ขึ้นอยู่กับความเข้ากันได้ของตัวอุปกรณ์เลยว่าเป็นยังไงมี PD 3.0 นะครับแล้วก็มี Quick Charge QC 4.0 นะครับเอาแบบมาได้ดีชาร์จเร็วเป็น USB-C แล้วก็ USB-A นะครับถือว่าชอบมากเลยก็เอามาแนะนำประมาณนี้ท่านใดสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยถ้าเกิดว่ายังไม่มีช่วงแฟลชเซลหรือไม่มีโปรโมชั่นก็ใส่ตะกร้าไปก่อนนะครับก็โอเคประมาณนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีช่วงโปรโมชั่นหรือยังไม่ได้แฟลชเซลก็กดใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับรอช่วงราคาดีๆค่อยสั่งซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้มันสั้นเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ